มีแค่3 แปลงแค่นั้นแล้ว200 ตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะราคาผ่อนนะครับ350,000นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ยทำสัญญาจ่าย30,000ที่เหลือ320,000หาร40ผ่อนต่อได้เลยผ่อนเดือนละ8,000เกือบ4 ปีนะที่ดินแปลงผ่อนจำนวนจำกัด3 แปลงเท่านั้นแปลงละ200 ตารางวารีบมาจับจองนะครับตั้งอยู่ซอย1ใต้นะคะตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโฉนดคุดแดงผ่อนหมดรับโฉนดได้เลยที่ดินวิวเขาสวยๆแบบนี้มีไม่เยอะแล้วนะคะรู้ว่าอยากได้ที่ดินวิวเขาใช่ไหมคะวันนี้นะคะสลักหามาให้แล้วที่ดินวิวเขาแบบนี้เลยตั้งอยู่ซอย1ใต้นะคะตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีโปรจุกๆด้วยเป็นที่ดินผ่อนนะคะเดี๋ยวเราไปรู้จักกับผู้จัดกันสวัสดีค่ะสวัสดีครับมาวันนี้มีโปรดีๆมาให้ลูกค้าผ่อนเป็นที่ดินผ่อนนะคะผ่อนโดยเฉพาะเลยวันนี้ก็เจอกับเฮียหนุ่มคนเดิมนะคะใจดีจริงอะด่านช้างยิ่งเด็กๆยิ่งใจดีโอ้เหรอใช่ไหมไม่ใช่อันตรายใจดีกับทุกคนใช่ไหมคะทุกคนครับทุกเพศทุกวัยวันนี้เป็นไงซอย1ใต้มีโปรอะไรดีๆคะเฮียวันนี้เรามีที่ดินแปลงผ่อนลูกค้าเรียกร้องเลยมีแปลงผ่อนให้วิวเขาแบบนี้ผ่อนด้วย200 ตารางวามีแค่3 แปลง200 ตารางวากำลังดีเลยค่ะนะ3 แปลงราคาผ่อนมีไม่เยอะด้วยมีแค่3 แปลงแค่นั้นแล้ว200 ตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะราคาผ่อนนะครับ350,000นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ยแล้ววางเงินยังไง200 ตารางวา350,000ค่ะนะฮะลูกค้าสนใจมาดูแล้วชอบใจนะฮะค่ะทำสัญญาจ่าย30,000ที่เหลือ320,000หาร40ผ่อนต่อได้เลยผ่อนเดือนละ8,000เกือบ4 ปีนะ4 ปีเกือบ4 ปีที่เกือบ4 ปีไม่มีดอกเบี้ยไม่มีคิดอะไรแล้วราคานี้เลย350,000อยู่ในนี้แล้วใช่ทำสัญญาจ่าย30,000เหลืออีก320,000หาร40ก็เดือนละ8,000ค่าโอนใครออกอยู่ทางเราหมดนี่คุยให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าค่าโอนเฮียหนุ่มเป็นคนออกให้นะคะใช่แล้วราคาเงินสดมีไหมคะไม่มีครับแปลงนี้ผ่อนอย่างเดียวผ่อนอย่างเดียวเลยไม่มีขายสดครับผ่อนอย่างเดียวสำหรับแปลงนี้สำหรับคนที่หาที่ดินวิวเขาแล้วก็เก็บไว้อยากผ่อนเก็บไว้นะฮะเหมาะเลยใช่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากผ่อนน้อยก็ทำสัญญาจ่ายเยอะที่เหลือก็ผ่อนหาร40เหมือนกันค่ะคุณจะมาจ่าย100,000ก็ได้เราก็รับแล้วก็ผ่อน250,000ก็หาร40ไปเท่าไหร่ก็ว่าไปค่ะหรือไม่บอกว่าพี่นุ่มทำยาจ่าย50,000ผ่อนเดือนละ5,000ได้ไหมได้แต่วันโอนที่เหลือต้องจ่ายให้หมดนะแค่นั้นเองมีเงื่อนไขนิดเดียวช่วงผ่อนขาดเกิน3 เดือนค่ะมีค้างเท่าไหร่วันโอนต้องจ่ายให้หมดแค่นั้น40 เดือนช่วงผ่อนคุณจะมาปลูกบ้านอยู่ก็ได้คุณจะมาทำมาปลูกต้นไม้ก็ได้ก็คือวางเงินดาวปุ๊บสามารถใช้พื้นที่ได้เลยใช่ที่แปลงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัยใช่เพราะมีบ้านอยู่แล้วเนี่ยมีบ้านค่ะมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาเล็กๆก็เหมาะนะคะมีน้ำมีไฟสวนครัวน้ำไฟถึงหน้าแปลงที่ดินถนนหน้าโครงการนี้กว้างกี่เมตรคะ8 เมตรขับสวนสบายเลยค่ะขับสวนสบายแล้วมีทางออก2 ทางเข้า2 ทางนะครับอันนี้ที่สลาเข้ามานะคะเมื่อกี้ก็คือซอย1ใต้แต่ว่าตรงนี้นะคะก็สามารถออกถนนหลักได้ตอนถึงนิคมที่ต้องการนิคมเกษียวทางเข้ามาประมาณสัก700 เมตรก็เข้าออกได้2 ทางเลยนะคะถือว่าสะดวกสบายแล้วก็วิวดีมากๆที่นี่อันนี้ถ้าสร้างบ้านแล้วมีที่นั่งบนจะเห็นอ่างน้ำเพ็ญเกษียวอยู่ตรงนี้นี่อยู่ใกล้ๆเลยอ่างน้ำอยู่ตรงนี้อ่างแต่น้ำเลยถ้าขับรถไปนะคะก็ประมาณ8 โลใช่ที่มีก็จะถึงเลยน้ำไม่ท่วมเนาะตรงนี้เนี่ยครับถ้าลูกค้าที่ต้องการผ่อนหาที่ผ่อนมีทุนน้อยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะเก็บไว้ยามเกษียณมาปลูกบ้านอยู่ไม่อยากจะเสียเงินก้อนช่วงนี้ยังมีทำงานมีรายได้อยู่อยากจะผ่อนก็มาได้เลยครับอาจจะมีเงิน500,000มาวางดาวสัก200,000ที่เหลือได้ปลูกบ้านแล้วก็ผ่อนไปนะคะนี่นะครับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากมีที่เล็กๆ200 ตารางวาที่แปลงนี้นะคะ
คอนเฟิร์มเลยว่าหน้าหนาวบรรยากาศดีมาก ดีมากครับดีมาก ดีสุด หน้าละหันหน้ามาที่เนี่ยหันหน้ามาทางทิศใต้ซึ่งเห็นวิวเขาหมดเลย ๆค่ะ เห็นวิวเขาเห็นอ่างน้ำเห็นกระเตี๋ยวนะครับ และที่เราเห็นไม่ใช่ควันจากการเผาอ้อยนะคะ ใช่หมอก ไม่ใช่ควันแบบโรงงาน ไม่มี ไม่ใช่ โรงงาน อันนี้คือหมอก หมอกครับไม่ได้มีไฟป่าหรืออะไรครับ ขนาดเที่ยงแล้วนะ ที่เที่ยง เราถ่ายเที่ยงแล้วนะยังมีหมอกอยู่เลยนะ นี่ลมยังเบาธรรมดาลมแรงกว่านี้ ถือว่าอากาศดีมากๆ ใช่ ที่ ครับนี่ครับ มา เนี่ย ฟอกปอด รีบพอเห็นโฆษณารีบโทรมาเลย 0954505233 หนุ่ม ทั้ง กรัน โทรทั้ง และ ID Line ครับมีแค่3แปลงจำนวนจำกัดนะครับ รีบมารีบจองนะครับ วันนี้เฮียหนุ่มก็ใส่สีชมพูมาเพื่อที่ ใช่ จะมอบความรักให้กับทุกๆ คน ครับลูกค้าทุกท่านที่มาจับจอง เพราะว่าหนุ่มการันนะคะ ก็รักทุกคนตามคอนเซปต์เลย คอนเซปต์ หมายถึงว่าลูกบ้านเฮียหนุ่มเนี่ยเฮียหนุ่มรักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อมรั้ว ล้อมรั้วปลูกบ้าน ปรับที่ หาช่าง ปลูก ปรับที่ บ้าน ตัดหญ้ามี ได้หมด ครับหรือจะคนดูแลปลูกต้นไม้ไม่มีคนดูแล เรามีจัดหาดูแล ก็ รดน้ำ รับเลี้ยงนะคะ รับฝากเลี้ยงอันนี้ไม่ใช่พี่เจเจตลิน แต่ก็รับฝาก ดูแล เลี้ยง ที่ดูแลที่ ไม่ได้ดูแล สัก คน เพลงไหม โอเคครับผมก็ฝากนิดนึงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถดูภาพมุมสูงได้นะคะ เดี๋ยวซาร่าขึ้นภาพมุมสูงไว้ให้ใต้ลิงก์ตรงนี้นะคะ ใครดูเป็นก็เข้าไปดูได้เลย โอเค ดูบรรยากาศจริง ๆ ได้เลยหมุนไปเลย 360 องศา